วิธีการต่อท่อประปาเข้าบ้านไม่ยากอย่างที่คิดครับผ่านปั๊มแล้วก็ผ่านฟิลเตอร์กรองและตรงนี้เป็นจุดก๊อกน้ำตรงบริเวณร้านกาแฟของผมสวัสดีครับผมสีเมืองชาแนลครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูการต่อท่อประปาเข้าบ้านนอร์ดิกแล้วก็ร้านกาแฟของผมแบบง่ายๆครับตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนอร์ดิกของผมครับแล้วก็ตรงจุดนั้นก็จะเป็นร้านกาแฟของผมมีระยะห่างอยู่ที่ประมาณ20เมตรซึ่งผมก็ได้มีการออกแบบการวางระบบท่อเนี่ยให้เริ่มมาจากตรงจุดถังน้ำบาดาลของผมที่ใช้ซัมเมอร์ดูดมาพักด้านบนแล้วก็ใช้ปั๊มดูดผ่านฟิลเตอร์กรองแล้วก็จะปล่อยมาตรงท่อลักษณะเป็นรูปตัวทีลักษณะนี้ไปที่ร้านกาแฟแล้วก็จะผ่าน3ทางมาตรงจุดนี้ครับเพื่อที่จะไปในจุดของบ้านนอร์ดิกของผมโดยท่อเมนที่ผมเลือกใช้เนี่ยผมก็จะเลือกใช้ขนาดของท่อ3/4 นิ้วหรือว่าท่อ6หุ่นบ้านเราอะครับในการที่จะต่อไปที่ตรงร้านกาแฟแล้วก็ต่อแยกมาที่ตรงบ้านนอร์ดิกของผมในลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับจุดต่อเข้าตัวบ้านจากเดิมที่ผมมีการเดินท่อเป็นท่อ3/4 นิ้วหรือว่าท่อหุ่นเมื่อมาเข้าบ้านผมก็จะต่อรถเป็นท่อ1/2 นิ้วหรือว่าท่อ4หุ่นเพื่อต่อเข้ากับก๊อกแล้วก็เข้าไปในตัวบ้านเพื่อเข้าในจุดของห้องน้ำแล้วก็เคาน์เตอร์ซิงค์ล้างนะครับในส่วนของจุดต่อเข้าตัวร้านกาแฟของผมก็ทำเหมือนกันกับบ้านนอร์ดิกครับก็คือลดจากท่อ3/4 นิ้วหรือว่าท่อ6หุ่นมาเป็นท่อ1/2 นิ้วหรือว่าท่อ4หุ่นเพื่อเข้ากับตัวเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างภายในตัวร้านนะครับในส่วนของจุดก๊อกน้ำของผมที่ได้มีการต่อโดยรอบพื้นที่ผมก็ได้มีการต่อโดยลดจากท่อ3/4 นิ้วหรือว่าท่อ6หุ่นมาใช้ท่อ1/2 นิ้วหรือว่าท่อ4หุ่นเพื่อให้เข้ากับตัวก๊อกน้ำลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งตัวผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าแรงดันของปั๊มเนี่ยมันจะสามารถส่งน้ำไปที่ตรงร้านกาแฟแล้วก็บ้านนอร์ดิกของผมได้หรือเปล่าเนื่องจากว่าระยะทางมันก็ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงมาดูผลกันนะครับตรงนี้จะเป็นจุดติดตั้งปั๊มน้ำของผมครับซึ่งก็ได้มีการต่อออกจากถังน้ำบาดาลที่ผมใช้ซัมเมอร์ดูดมาสำรองไว้แล้วก็จะทำการดูดผ่านปั๊มแล้วก็ผ่านฟิลเตอร์กรองแล้วก็จะส่งต่อไปตามท่อไปที่ตรงจุดร้านกาแฟแล้วก็บ้านนอร์ดิกของผมในลักษณะนี้ครับซึ่งก็มีระยะทางที่ผมคำนวณคร่าวๆอยู่ที่50เมตรทั้ง2จุดนะครับซึ่งผมเองก็กังวลอยู่ครับว่าหลังจากที่มีการต่อปั๊มไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถส่งน้ำไปที่ทั้ง2จุดนี้ได้ดีหรือเปล่า สำหรับปั๊มน้ำที่ผมใช้ในครั้งนี้ก็จะใช้ของยี่ห้อ Hitachi ครับเป็นรุ่น WTP 200 GX2 ซึ่งก็เป็นปั๊มน้ำเก่าที่ผมไม่ได้ใช้งานผมก็เลยนำมาซ่อมเพื่อนำมาใช้งานในครั้งนี้เพื่อประหยัดต้นทุนนะครับสำหรับการต่อปั๊มน้ำของผมก็ทำได้ง่ายๆครับในอันดับแรกก็คือจะมีการต่อมาจากถังน้ำสำรอง 2,000 ลิตรของผมโดยใช้ท่อ 11/4 นิ้วครับแล้วผมก็จะต่อมาลดใช้ท่อ 3/4 นิ้วหรือว่าท่อ6หุ่นนะครับก็ต่อเข้ามาที่ตรงจุดปั๊มของผม ซึ่งก่อนเข้าปั๊มเนี่ยผมก็จะมีตัวบอลวาล์วตัวหนึ่งตรงจุดนี้ครับเพื่อสำหรับเปิดปิดน้ำเข้าแล้วก็ก่อนที่จะเข้าปั๊มเนี่ยจะต้องมาดูตรงจุดนี้ครับจุดที่เป็นอินและเอาเนี่ยปั๊มโดยทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยจะกำหนดให้เป็นท่อ1นิ้วนะครับดังนั้นเราจะต้องมีการเปลี่ยนมาเป็นท่อ1นิ้วเข้าตรงจุดอินและก็เอาตรงนี้ทั้ง2ส่วนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะต่อออกไปยังจุดที่เป็นถังกรองฟิลเตอร์ตรงจุดนี้ครับซึ่งผมก็จะใช้ตัวกรองเป็นแบบอิเลเมนต์10นิ้วนะครับซึ่งก็หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada นะครับหาซื้อได้ไม่ยากแล้วก็จะมีบอลวาล์วตัวหนึ่งที่จะต่อก่อนที่จะเข้าตรงฟิลเตอร์นะครับถัดจากนั้นก็จะมีการเดินท่อต่อไปยังตรงจุดร้านกาแฟแล้วก็บ้านนอร์ดิกของผมนะครับจุดที่เราจะต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของการต่อปั๊มน้ำครับก็คือในจุดของที่เป็นซีลโอลิงไม่ว่าจะเป็นจุดทางน้ำเข้าแล้วก็ทางน้ำออกครับรวมไปถึงในจุดของที่เป็นถังฟิลเตอร์กรองครับที่มีโอลิงจะต้องมีการขันยึดให้แน่นแล้วก็อย่ากดทับมันนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาเรื่องน้ำรั่วได้เดี๋ยวเราจะไปดูผลกันครับว่าหลังจากต่อปั๊มไปแล้วเนี่ยผลจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้เป็นจุดก๊อกน้ำตรงบริเวณร้านกาแฟของผมครับซึ่งอยู่ไกลสุดเลยก็จะเห็นว่าน้ำไหลได้ดีมากเลยนะครับ ตรงจุดเคาน์เตอร์ซิงค์ร้านกาแฟของผมน้ำก็ไหลสะดวกได้ดีเช่นกันครับตรงนี้เป็นจุดเคาน์เตอร์ซิงค์บ้านนอนเด็กของผมจะเห็นว่าน้ำก็ไหลได้ดีเช่นกันครับมาดูห้องน้ำชั้นล่างของบ้านนอนเด็กของผมครับหลังจากเปิดก๊อกน้ำแล้วก็จะเห็นว่าน้ำในการไหลได้ดีเช่นเดียวกันนะครับมาดูห้องน้ำชั้น2ของบ้านนอนเด็กกันบ้างครับตอนแรกผมก็กังวลอยู่ครับว่าน้ำจะไหลขึ้นมาได้ไหมปรากฏว่าหลังจากเปิดก๊อกแล้วน้ำก็สามารถไหลออกมาได้แรงดีเช่นเดียวกันนะครับ
สรุปการต่อปั๊มน้ำของผมในครั้งนี้ที่ผมมีการใช้ปั๊มน้ำยี่ห้อฮิตาชิที่แรงดัน200วัตต์ก็สามารถที่จะทำการต่อแล้วก็ส่งน้ำมาที่ตรงร้านกาแฟแล้วก็บ้านนอริกของผมที่ระยะทางรวมๆ50 เมตรเนี่ยได้เป็นอย่างดีไม่ติดขัดปัญหาอะไรนะครับสำหรับในคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามต่อนะครับขอบคุณครับ